สวัสดีครับพี่น้องชาวใต้วันนี้ดูไมอินตราตัว50แรงกันนะครับเป็นเครื่องยนต์เซซูป2,979ซีซีตัวนี้นะครับประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ใหญ่เหมาะสำหรับชาวใต้บ้านเรานะครับอ่านหลากจูงานรายงานส่วนดูนะครับ50แรงนะครับมาอินตราเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับที่ปัตตานีมีโปรโมชั่นนะครับแต้มอุปกรณ์3ชิ้นนะครับสิ้นเดือนมีนานี้ลูกค้าตันใดนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ปินทองเต็กเตอร์นาโนดปัตตานีหรือว่าสาขาตุงส่งนครศรีธรรมราชตีเบอร์โทร093 036 4137ขอบคุณครับ